ชิญคุณบรรจงนะแสนนะคะสถาบันวิจัยและฟื้นฟูทรัพยากรชายฝั่งนะคะเขาบอกว่าลูกน้ำเค็มชาวสงขลาเนาะเย็นใช่ไหมสงขลาเราก็สงขลาต้องเป็นสงขลาเขาบอกเป็นทองแดงใช่ไหมคะสัก10 นาทีนะจำได้ไหมเอาอันนี้ก็ได้ค่ะจริงต้องขอบคุณครูบาอาจารย์หลายท่านอาจารย์ลุงพาที่อยู่ที่จุฬาด้วยดร.เจริญรวมถึงอาจารย์ลืมใจท่านอดีตอธิบดี30 กว่าปีที่ยุ่งกับปัญหาประมงใจฝั่งนี้ได้รับความกรุณาจากครูบาอาจารย์เป็นเยอะรอดตายก็หลายครั้งแต่อาจารย์จักจะไปก่อนอาจารย์จักตอนรับกันหนักๆเนี่ยผมกับแฟนแอร์เขาขึ้นป้ายเหมือนปิยะด้วยเขาบอกเป็นโรงเรือรบกระตึกปิยะมันตรงแหมเดี๋ยวจะนะครับผมขึ้นสไลด์มาดีกว่าไหมผมว่าข้อมูลที่คุยมาเนี่ยเยอะนะผมจะมองแบบวิเคราะห์ว่าทำไมแค่เรื่องอุบัติเหตุมันแก้ไม่ได้ใช่ไหมถ้าเราดูข้อมูลตั้งแต่อาจารย์เลืองชัยเรียนจบถึง9เลยนะอาจารย์อันนี้วันนี้ทางคุณป่าเอามาแจกนะถ้าเราดูว่าตั้งแต่2504เนี่ยตอนนั้นกรมประมงเองเป็นคนทำวิจัยใช่ไหมครับเราคือไปทดลองเรื่องลากในทะเลชั่วโมงเดียวได้297.8 กิโลกรัมชั่วโมงเดียวปี2504มันเยอะขนาดไหนอ่ะอันนี้แค่ข้อมูลปี2551เหลือ17 กิโลหมายความว่าไงหมายความว่าทะเลไทยมันดิ่งแบบสุดๆแล้วล่ะที่ผมอยากจะวิเคราะห์ก็คือว่าปัญหาจัดอย่างนี้เนี่ยกรมประมงไม่ใช่ไม่ทำถ้าพวกที่อยู่ในกรมประมงเราจะรู้ว่า24 25ก็เจอปัญหาแบบนี้แหละคือมันเจอภาวะที่เขาเรียกว่า overfishing คือจับมันจนโตไม่ทันกรมประมงก็ออกมาตรการจำได้ไหมฮะตอนนั้นคือไม่ต่ออาญาบัตรไม่ให้ต่อเรือใหม่ใครมีอยู่โกมีอยู่100 ลำมีอยู่50 ลำก็ปล่อยอย่างนี้แต่ยังไม่มีเรือใหม่กันไม่ออกทะเบียนให้อันนี้เป็นมาตรการแบบซอฟต์พาวเวอร์นะเพราะว่ารัฐบาลไม่มีกระตังเรื่องอะไรก็ไม่รู้งั้นพอใช้มาตรการปี25เนี่ยปกติก็10 กว่าปีเรือก็จะผุพังไปหัวลากก็จะหมดจากท้องทะเลไทยแต่มันไม่เป็นอย่างนั้นเพราะบ้านเราเนี่ยมันยุ่งกับเรื่องการเมืองเจ้าของหัวลากไม่เคยกลัวกฎหมายเพราะว่าเดี๋ยวเพื่อนครูไปเป็นสสไปเป็นรัฐมนตรีแล้วมันกลับมาแก้เรานิรโทษกรรมเรือหัวลากมาแล้ว5 ครั้งวันนี้หัวลากเต็มทะเลไงแล้วมันก็ยิ่งโอเวอร์ฟิชชิ่งกว่าที่เป็นอยู่เนี่ยกี่ร้อยเท่าที่ดูเราเองอันนี้มันไม่ใช่ความผิดของพี่น้องที่ทำประมงมันเป็นความผิดของโครงสร้างทางบ้านเมืองทางการเมืองการปกครองของประเทศนี้เรื่องประมงยังเป็นเรื่องหนึ่งของตัวอย่างของความวิบัติของความไม่ตรงไปตรงมาของการบริหารจัดการที่ไม่เห็นหัวคนจนหรือประชาธิปไตยที่กินไม่ได้ไอ้ประเสริฐพงศ์กับยังไงพรรคก้าวไกลใช่ไหมมันเป็นการเมืองตลอดอธิบดีแต่ละคนเป็นคนนี้นะแต่ละคนนี่เรียกกันเป็นกิโลแล้วก็ทำหน้าที่และพรรคการเมืองบ้านผมส่วนใหญ่หัวคะแนนก็แพงลาโรงงานน้ำแข็งโรงงานตะกลแล้วเขาจะไปจัดการแก้ปัญหานี้ได้ยังไงเนี่ยเรื่องนี้คือถังเงินของเขาไงอธิบดีนี่ฟลุกนายกประยุทธ์ไปอเมริกาเขาไปพูดเกษตรอยู่ที่วอชิงตันตอนนี้มีคนบอกผมเพราะว่าถ้าไม่เอาคนนี้มาแก้ปัญหาอายุไม่ได้เพราะว่าติดเจ้าของแพงลาปิดโรงงานตะกลเลยเอาท่านอภิขรมาเราเลยทำงานร่วมกันได้เพราะนั้นไม่มีทางเพราะโครงสร้างการเมืองบ้านเราวันนี้เนี่ยมันใช้วิธีประชาธิปไตยแบบซื้อเอาเนี่ยเรื่องตั้งนายกเทศบาลสงขลาผมได้กล่าวไปฝ่ายละ20-30 ล้านซื้อกันทุกซอยนี่คือปัญหาหนึ่งที่ผมอยากให้ทำความเข้าใจก่อนประเด็นที่2เนี่ยผมคิดว่าอาจารย์จะยืนยันใช่ไหมว่ามิถุนายนนี้จะมี IUU รอบ 2
IUU เนี่ยทุนใหญ่หนี้ทุนเล็ก IUU ครั้งแรกถ้าไม่เกี่ยวข้องกับพูดได้ไหมแต่โดนฟ้องอีกคดีมาหนึ่งคนมันชื่อบริษัทนี้เราจะใส่ใช่ไหมคือ IUU เขามีมาตรการที่ออกจากโค้ดออฟคอนดักต์ของ FAO ใช่ไหมเรื่องความมั่นคงทางอาหารถ้าคุณไม่จัดการกับเรื่องประมงผิดกฎหมายเรื่องนี้นั่นเนี่ยเป็นค่าประมงคุณจะห้ามส่งไปยุโรปไป EU ซึ่งก็มีอยู่หลายประเทศทั้ง300,000 กว่าล้านเนี่ยหายไปในพริบตาก็ไปดูตัวเลขเป็น300,000 กว่าล้านของไทยของพี่น้องที่ทำปลากระป๋องพูดได้ไหมไม่ทันแล้วค่ะคนที่อยากรู้ขนาดนี้ใช่โอเคก็ PUF คือเป็นอุตสาหกรรมปลากระป๋องของคนไทยตลาดอยู่ทั่วไปแต่ EU กี่แสนล้านเกษตรกรเราที่เลี้ยงกุ้งเท่าไหร่ใช่ไหมอาหารสุนัขอาหารแมวอะไรพวกนี้นะก็เยอะแยะไปหมดถ้าโดนมาตรการนี้เข้าไปเนี่ยรัฐบาลกระอักแน่เพราะฉะนั้นจะบอกคนลากเลยจิ๊บเพราะฉะนั้นมาตรการที่ออกมาบี้คนลากอย่างหนักผมเข้าใจอยู่ที่มุมคนยกโกรธดันยะโกรธปิยะเนี่ยต้องเข้าใจเขานะแล้วก็โดนตัวใหญ่บีบมาอีกทีนึงไงคือรัฐบาลกูไม่แคร์เป็นหน่วยจิ๊บเพราะว่า300,000 ล้านที่จะให้เงินเข้าประเทศเป็นเรื่องใหญ่กว่าก็นี่ก็คือการเมืองไงแต่หลังจากนั้นเป็นไงตัวลากก็ยังอยู่ไม่ได้เอาหลักวิชาการมาบริหารจัดการทะเลไม่มีพรรคการเมืองไหนแม้แต่พรรคเดียวบริหารจัดการทรัพยากรทะเลเลยเคยมีไหมพรรคไหนบ้างที่มีนโยบายบริหารจัดการทะเลสู่ความยั่งยืนไม่มีสักพรรคเลยโจทย์ของวันนี้ก็คือว่าเรื่องนี้ยังไม่เปลี่ยนใช่ไหมฮะอธิบดีประมงต้องจ่ายเป็นกิโลออกจากอธิบดีเดือนที่แล้วเดือนนี้ไปเป็นสมาชิกพรรคและประกาศลงพรรคการเมืองไม่น่าเลยปีนั้นนี้ปีที่แล้วทั้งปีเราเรียกร้องเท่าไหร่มันไม่ยอมแก้ปัญหาไอ้พ่อมันไปอยู่พรรคเดียวกันแล้วนี่คือปัญหาไงถ้าเราไม่เข้าใจโครงสร้างอย่างนี้นะประมงพาณิชย์ประมงพันมาทะเลาะกันอยู่นี่แหละแต่โครงสร้างการเมืองไม่เคยเปลี่ยนท้ายทักออกเดี๋ยวดูอธิบดีว่าเดี๋ยวจะมีคดีเดี๋ยวเราไปด้วยกันค่ะเดี๋ยวเราไปด้วยกันค่ะผมปาดกินหมดเลยถ้าเราคืออะไรวันนี้ที่30 กว่าปีที่พวกผมทำงานกับพี่น้องมาผมคิดว่าวันนี้ประมงต้องร่วมมือกับหลายฝ่ายคนกินปลาที่เราตั้งเพจรวมคนกินปลาพยายามจัดอีเวนต์นู่นนี่เพื่อให้คนในสังคมได้เข้าใจผมเพิ่งรู้จะเป็นวันนี้ว่าเราไม่พอคือใช่ไหมมันยังมีคนอยู่หลายล้านหลายร้อยล้านที่ยังไม่เข้าใจบี้กับลาซาด้าที่ขายลูกประตูยอมถอดไป3 เดือนตอนนี้เริ่มขายแล้วลูกประตูใช่ไหมฮะจะร่วมมือยังไงให้คนในสังคมรู้ว่าธุรกิจที่ทำร้ายทะเลธุรกิจหนึ่งคือธุรกิจปลาบด1 กิโลต้องทำจากลูกกุ้งหอยปูปลา5 กิโลประเทศไทยเคยผลิตปลาบด500,000 ตันคูณ5กี่ร้อยแล้วเท่าไหร่เราส่งออกแค่200,000ใช้ในประเทศนะเลี้ยงหมูเลี้ยงไก่เราเนี่ยแต่เราส่งออกเราเอาลูกกุ้งลูกหอยลูกปูลูกปลาของลูกชาวบ้านเนี่ยไปปนมันได้ไงวะประเทศนี้มันได้ไงข้อเสนอของพรรคการเมืองอะไรที่มานั่งอยู่เนี่ยกล้าประกาศไหมยกเลิกปลาปนบายแคสกล้าไหมพรรคคุณจะกล้าผมจะพยายามจัดเรื่องให้ใช้คำว่าบายโปรดักต์เพราะบายโปรดักต์มันพออยู่แล้ว200,000 ตันแค่ในประเทศแต่ลูกกุ้งหอยปูปลาของลูกหลานไม่ควรจะเป็นสินค้าส่งออกควรจะให้เขาโตเพื่อเป็นอาหารของลูกหลานการเมืองจะว่าไงวันนี้ไม่มีสักพรรคที่พูดเรื่องนี้หยุดปลาปนบายแคสเหลือปลาปนบายโปรดักต์เท่านั้นแล้วห้ามส่งออกนำเข้าได้ใช่ไหมชาวประมงทั้งพาณิชย์ทั้งพื้นบ้านมาร่วมมือกันใช้หลักวิชาการในการบริหารจัดการทรัพยากรทะเลร่วมมือกับผู้บริโภคสื่อมวลชนอะไรก็แล้วแต่ผมว่านี่คือทางรอดถ้าไปหวังอธิบดีหวังกระทรวงเกษตรผมว่าอย่ารณรงค์เผยแพร่ข้อมูลไปเรื่อยๆคำว่ารณรงค์เผยแพร่ของผมหมายถึงการเดินขบวนด้วยนะครับการชุมนุมด้วยนะครับเพราะฉะนั้นชาวประมงจะต้องมีองค์กรของตัวเองที่หลากหลายแล้วสักวันหนึ่งที่เราทนไม่ได้ผู้บริโภคทนไม่ได้
คนชั้นกลางทนไม่ได้ เราก็ซัดกับมันทุกรัฐบาลที่ไม่ยอมแก้ปัญหาเรื่องนี้ขอบคุณครับ ขอบคุณ